อืมมาครับทุกคนโอ้อืมအားလုံးမင်္ဂလာပါတူရင် food blog နေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့ကတော့ဝတ်တာတောက်ထိုးစားမှာဖြစ်ပါတယ်มาครับทุกคนวันนี้กินไม่ใช่ข้าวนะครับเป็นหมูจุ่มครับกินคู่กับน้ำจิ้มแล้วก็พริกแล้วก็กระเทียมครับมาโหน้ำจิ้มข้นมากชิ้นยีပြည့်နေရောပဲရှယ်ပဲကဲစားကြပါဦးมาครับอืมจุ่มน้ำก่อนอร่อยมากข้าวเหนียวเลยแกอืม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 แกมาเลยครับนี่ครับโอ้เห็นไหมเข้มข้นมากกลิ่นนั่นอยู่เลยอืมอืมอืมมาครับทุกคนโอ้อืมอืมวันนี้ก็ได้มาไม่เยอะครับนิดเดียวนี่ไปอย่างไรเติมยาวก็วอลลุใส่มาก็วอลลุโอเคสวยไหมอืมมาอร่อยมากโอ้โหดูสิทุกคนอืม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 อาชีอาชีอะไรอืม
တီယိုဝိုင်းတော့တောင်းပန်ပါတယ်ဗျာရှေ့เนี่ยโอ้โหนี่เห็นไหมฮะเชียร์ไหมดีมากเลยดีครับทุกคนอร่อยมากสองไม้สุดท้ายนอสนันเช่ามั้ยโอเคอร่อยทุกคำเอาเก๋ก็ว่าอยู่ยะหมดแล้วครับเนี่ยดูประมาณ70 ไม้ได้นะชอบกุ้งใส่เราเชียร์ไหมแกชแนล vlog အစောင့်ကြည့်ပေးတဲ့တော့အရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တကယ်လို့ကျွန်တော် vlog ကိုကြိုက်တဲ့မှာဆိုရင် like share ရလောက်ပဲမလို့ပြောချင်ပါတယ်ဒီ vlog တွေလောက်ပဲနောက် vlog မှာဆောင်ကြမယ်โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย